สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องสำรวมจิตเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับพึ่งพากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่การสำรวมนี่แหละเป็นความดีพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตตสังวโรความสำรวมจิตเป็นความดีสัพพัทธสังวโรความสำรวมทั้งหมดสัพพทุกขาปมุจจติย่อมจักพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้เพราะพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นรู้จักสำรวมตนทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแต่ท่องเที่ยวมาในสงสารไม่ค่อยมีการสำรวมตนเช่นมีจิตใจมาอยากคิดอย่างไรก็คิดไปอยากคิดโลภก็คิดไปอยากคิดโกรธก็คิดไปอยากคิดหลงก็คิดไปอยากคิดมัวเมาไปอย่างไรก็คิดไปไม่หาทางแก้ไขตัวเองไหลไปตามอำนาจของกิเลสไอ้คนส่วนมากมักจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นแหละเมื่อพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกแล้วพระองค์จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นรู้จักสำรวมตนความสำรวมนี้ต้องสำรวมทุกเวลานาทีไม่ใช่มาสำรวมแต่เวลานั่งสมาธิภาวนาเท่านั้นอันนี้เป็นการฝึกโดยเฉพาะอันนี้นะเมื่อฝึกนั่งสมาธิสำรวมจิตได้ในขณะนั่งสมาธินี่แล้วออกจากสมาธิไปก็สำรวมตนไปให้เป็นปกติไปอย่างนั้นนั่นจึงเรียกว่าสำรวมตนเพราะว่าไอ้ความหลงนั่นน่ะมันคอยที่จะมาครอบงำจิตใจได้อยู่เสมอไปพอเผลอสติเท่านั้นแหละความหลงก็เข้ามาแทรกทันทีทำให้คิดไปในทางที่ไม่ถูกต้องแล้วผู้หนักไปในทางราคะตัณหามันก็วิตกไปในความรักความใคร่ผู้หนักไปในทางโทสะพยาบาทมันก็วิตกไปในทางเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นผู้หนักไปในทางโมหะความหลงก็มักจะปล่อยจิตให้คิดซ่านไปทั่วไม่รู้จักยับยั้งจิตตัวเอง ผู้ขาดการสำรวมแล้วมันก็เป็นอย่างว่านี่แหละดังนั้นนะทุกคนเมื่อได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วให้พึ่งฝึกสำรวมกายวาจาใจสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำได้ในเวลาเห็นรูปด้วยในตาเป็นต้นต้องฝึกนะเรื่องหมู่นี้นะถ้าไม่ฝึกสำรวมแล้วมันแน่นอนแหละพ
อตาไปเห็นรูปสวยๆมันก็รักใคร่ขึ้นมาอยากได้ขึ้นมาทันทีอย่างนี้แหละแม่เสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสก็เหมือนกันนะเมื่อไม่สำรวมจิตแล้วมันย่อมเกิดความยินดียินร้ายขึ้นมาพอเห็นรูปที่น่าเกลียดมันก็เกลียดชังขึ้นมาทันทีเลยจิตที่ไม่ได้สำรวมเป็นอย่างนั้นพอได้ฟังเสียงที่น่าเกลียดน่าชังก็เกลียดชังขึ้นมาพอได้ยินเสียงที่น่ารักน่าใคร่มันก็รักก็ใคร่ขึ้นมาตื่นเต้นต่อเสียงนั้นพอมีกลิ่นหอมโชยมาสัมผัสกับจมูกเข้าก็ยินดีไปในกลิ่นนั้นแล้วพอกลิ่นเหม็นกระทบเข้ามาก็ยินร้ายแล้วพอได้สัมผัสกับของอ่อนนุ่มนวลเข้าไปอย่างนี้ก็ยินดีแล้วพอใจแล้วพอได้ไปสัมผัสกับของแข็งของที่ไม่สบอารมณ์ก็ไม่พอใจขึ้นมาแล้วอันหมู่นี้เราต้องเอาสติเข้าไปพิจารณากำหนดรู้เท่าไว้อย่าให้จิตมันหลงยินดียินร้ายไปตามทุกอย่างไปเลยสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไปมันก็ต้องอย่างว่านี้แหละแต่ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในขั้นกอไก่ขอไข่นี่ก็ขอให้ยินดีแต่ในสิ่งที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษเท่านั้นก็ยังนับว่าไม่ให้โทษอย่างร้ายแรงเพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสในโลกนี้สิ่งที่มันให้โทษก็มีอยู่สิ่งที่ไม่ให้โทษก็มีคือเรียกว่าที่ไม่ผิดศีลนะก็มีอย่างนั้นแหละไอ้ที่มันผิดศีลไปก็มีนี่ทุกคนมันต้องเทียบกันเอาเมื่อตาเห็นรูปอย่างไรมันผิดศีลน่ะนั่นแหละเช่นไปเห็นเมียเขาสวยๆแล้วอยากได้อย่างนี้นะนั่นแหละมันผิดศีลแล้ว เช่นไปได้ฟังเสียงภรรยาเขาขับร้องตีสีตีเป่าเกิดชอบใจขึ้นมาแล้วมูนี้แหละสำหรับผู้ครองเรือน มันต้องพิจารณาให้รู้เมื่อพิจารณารู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรสำรวมอย่างนี้นี่มันก็ต้องสำรวมจิตแหละห้ามจิตไว้ไม่ให้มันวิตกไม่ให้มันพอใจไปในสิ่งที่มากระทบตาเป็นต้นดังกล่าวมานั้นถ้าหากว่าบุคคลมาสำรวมใจนี้ได้สักอย่างเดียวเท่านั้นแหละก็เท่ากับว่าสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายนี้ได้ไปในตัวเลยเพราะว่ามันมีใจเป็นใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะถ้าสำรวมใจได้แล้วใจสงบลงได้จากเรื่องนั้นแล้วก็เป็นอันว่าสงบไปหมดเลยแม้ว่าตามันจะได้เห็นรูปสวยหรือรูปขี้ร้ายอะไรก็ตามแต่จิตมันก็ไม่ยินดียินร้ายไปตามเพราะว่าห้ามจิตตัวเองได้แล้วนี่ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวชให้รู้จักห้ามจิตตัวเองให้ได้ในขณะที่รู้ว่าถ้าปล่อยจิตนี้คิดไปในเรื่องนี้จักเป็นบาปจักเป็นโทษผิดศีลผิดวินัยอย่างนี้แล้วก็รีบห้ามจิตของตนทันทีเลยมันต้องอย่างนั้นอันผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะต้องรู้จักสำรวมตนอย่างนั้น
ไอ้คนที่มันทำชั่วได้อยู่ในโลกอันนี้นะก็เพราะมันขาดการสำรวมตนนั่นเองมันไม่รู้จักสำรวมตนไม่รู้จักหักห้ามจิตใจตัวเองมันถึงถูกกิเลสบาปธรรมมันฉุดคล้าเอาไปเลยให้บังคับกายวาจาทำชั่วพูดชั่วไปนี่เพราะฉะนั้นจึงว่าวินัยหรือข้อศีลทั้งหลายนั่นนะเมื่อบุคคลสมทานมั่นลงไปแล้วมีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวังไม่ให้ล่วงเกินเช่นนี้นั่นแหละเรียกว่าเป็นการสำรวมตนเลยทีเดียวสำรวมตนจากบาปโทษต่างๆไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นในจิตใจถ้าหากว่าศีลนี่สมทานแล้วแต่ขาดการสำรวมขาดสติสัมปชัญญะสำรวมจิตใจตัวเองแล้วเช่นนี้นะศีลมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้แม้จะสมทานสักกี่ครั้งก็ตามมันก็ย่อมด่างพร้อยว่าอย่างไม่ขาดก็ด่างพร้อยเศร้าหมองหรือส่วนมากมันก็ขาดนั่นแหละอันนี้ศีลขาดไม่ใช่ว่ามันได้ประสบภัยพิบัติทันทีเลยถึงความวิบัติอย่างโน้นอย่างนี้ทันทีเลยไม่ใช่นะนี่แหละคนมันชราใจแม้ว่าไปล่วงศีลข้อใดข้อหนึ่งลงไปแล้วมันก็เฉยมันก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เราเลยเข้าใจว่ามันไม่เป็นบาปเป็นโทษคนเราเป็นอย่างนั้นส่วนมากนะที่มันล่วงศีลน่ะหาได้สำนึกไม่ว่าไอ้โทษทั้งหลายหรือบาปกรรมทั้งหลายน่ะมันไม่ใช่ว่ามันให้ผลทันทีเลยทุกกรณีไปไม่ใช่แต่บางกรณีก็ให้ผลทันทีเลยก็มีมันต้องเข้าใจสำหรับผู้ศึกษาเนื่องจากว่าชีวิตของคนเรานี่น่ะมันมีบุญกรรมบาปกรรมที่ตนทำมาแต่ชาติก่อนนู้นมันกำลังให้ผลอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นบาปหรือบุญที่บุคคลกระทำในปัจจุบันเนี่ยมันยังให้ผลไม่ได้ก่อนมันต้องรอไปให้ผลต่อเมื่อหมดบุญหมดกรรมที่ผู้นั้นได้ทำมาแต่ชาติก่อนนู้นลงเมื่อใดบุญเก่าบาปเก่าบุญใหม่บาปใหม่ที่บุคคลกระทำน่ะมันถึงให้ผลได้สืบต่อไปบัดนี้ให้เข้าใจตามนี้ผู้ใดเข้าใจตามนี้แล้วก็จะได้เกิดความละอายใจหรือเกิดความสะดุ้งหวาดกลัวในการที่จะทำความชั่วใส่ตัวเองเพราะว่าเมื่อการทำความชั่วใส่ตัวแล้วนี่ในสำนวนหนึ่งท่านเรียกว่าตราบาปผู้นั้นมีตราบาปติดตัวอยู่ติดใจอยู่นั่นนะเพราะว่าตนทำลงไปแล้วนั้นไม่ใช่จะลืมเลือนนะระลึกถึงเมื่อใดก็รู้ได้เมื่อนั้นแหละเช่นอย่างไปลักของเขามาอย่างนี้นะนึกถึงเมื่อใดมันก็รู้ได้เมื่อนั้นหรือว่าไปยิงเขาตายมาอย่างนี้นะมันจะไปลืมได้ยังไงล่ะนั่นแหละสำหรับผู้ที่ระลึกถึงบาปกรรมอันนั้นได้แล้วจะร้อนใจเลยว่าบาปนี้ต้องตามสนองตนให้เป็นทุกข์แน่นอนอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปเข้าใจว่าบาปกรรมที่บุคคลกระทำแล้วมันเมื่อเราลืมไปแล้วมันก็แล้วไปดอกอย่างนี้นี่มันเข้าใจผิดแท้ๆเลยมันไม่ได้สูญหายไปไหนมันฝังอยู่ในจิตใจนั่นแหละไอ้บาปกรรมนั้นมันจะระงับไปได้นั้นต่อเมื่อบุคคลใดระลึกได้แล้วก็สารภาพลงไปว่าตนได้ทำผิดอย่างนั้นจริงๆแล้วต่อนนี้ไปจะขอสำรวมระวังจะไม่ทำกรรมชั่วอย่างนั้นอีกต่อไปมันอธิษฐานใจละอย่างนี้เสมอไป
แล้วไม่ทำกรรมชั่วอย่างนั้นเพิ่มเติมเข้ามาอีกต่อไปนี่แหละมันถึงมีทางละกรรมชั่วอันนั้นได้ถ้าทำเฉยเมยเรื่อยๆไปแล้วไม่มีทางแหละกรรมชั่วนั้นมันจะถอนออกไปจากจิตใจนี่นะมันจะต้องติดตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในภพในชาติต่อไปทีเดียวนี่วิธีละบาปหน่อยพึ่งพากันเข้าใจเมื่อผู้ใดได้ลุ่มหลงกระทำบาปมาแล้วนะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีมันมีหนทางที่จะละได้อยู่อันบาปชนิดที่เป็นละหุกรรมนะเรียกว่ากรรมเบาหรือว่าบาปอย่างเบาส่วนบาปที่เป็นระหุกรรมกรรมหนักนั่นนะถึงอย่างไรก็ละไม่ได้ในปัจจุบันชาตินี้นะมันจะต้องตามสนองให้เป็นทุกข์แน่นอนเช่นบุคคลฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไปยังสงฆ์ให้แตกจากกันกรรม5อย่างนี้เป็นบาปอันหนักที่สุดห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้นับถือพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกันกับพระที่ต้องอาบัติปาราชิกนั่นแหละนี่ก็เป็นครุกรรมเป็นกรรมหนักเลยทีเดียวตายแล้วก็ไปตกอเวจีนั่นนะบุคคลผู้ต้องอาบัติปาราชิกนี่นั่นเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแหละกับบุคคลผู้ไปฆ่ามารดาบิดาเป็นต้นดังกล่าวมานั่นตายแล้วก็ไปสู่อเวจีแน่นอนเลยไม่มีทางหลีกเลี่ยงแม้บุคคลนั้นจะทำบุญกุศลทำความดีมากมายสักเท่าไรในชาตินี้ก็ไม่มีทางพ้นเลยให้พึงสังวรระวังกรรมชั่วอันหนักดังกล่าวมานี่นะผู้ที่รักชีวิตของตัวเองไม่ปรารถนาที่จะให้ตนตกไปสู่ห้วงแห่งความทุกข์อย่างร้ายกาจอย่างนั้นแล้วต้องระมัดระวังทีเดียวถ้าไม่สำรวมแล้วหากว่าปล่อยให้ความโกรธมันครอบงำจิตใจเต็มอัตราแล้วอย่างนี้ใครจะยืนยันได้แล้วว่าบุคคลนั้นจะไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองได้หรือบางคนดื่มเหล้าเมาจนลืมสติไปเลยอย่างนี้เราก็ไปพานทะเลาะกับพ่อกับแม่เข้าไปอย่างนี้จะรับรองได้หรือว่าจะไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยความไม่สำรวมมันเป็นเหตุให้ทำบาปกรรมมันชั่วร้ายได้เหมือนกันนะอย่าไปชะล่าใจอย่าไปนอนใจว่าเรานี่จะไม่ทำแล้วกรรมอย่างนั้นน่ะมันไม่แน่นอนนะถ้าขาดการสำรวมเนี่ยปล่อยให้โทสะพยาบาทมันครอบงำจิตใจเต็มที่แล้วนั่นมันสามารถทำได้ให้เข้าใจแต่ถ้าผู้ใดรู้จักหักห้ามจิตใจตัวเองหากว่าตนเองยังละความโกรธให้หมดสิ้นไปยังไม่ได้เผลอๆแล้วมันเกิดขึ้น พอรู้ว่ามันเกิดขึ้นเราก็รีบห้ามใจทันทีสะกดจิตไว้อดกลั้นทนทานไว้ไม่ให้ความโกรธนั้นมันรุนแรงขึ้นอย่างนี้มันก็จะไม่ได้ทำบาปหนักดังกล่าวมานั้น แต่บางทีก็จะไม่ได้ทำบาปอย่างอื่นอีกด้วยบุคคลผู้ห้ามจิตของตนจากความโกรธได้ อันนี้พูดถึงความสำรวมระวังอันนี้นะก็อาศัยสติสัมปชัญญะนี่แหละมันจึงสำรวมได้ถ้าบุคคลใดไม่ใส่ใจเรื่องสติสัมปชัญญะนี่แล้วจะสำรวมไม่ได้เลยคือเป็นผู้มีสติคอยระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจระวังความประพฤติทางกายระวังคำพูดทางวาจา
อยู่ทุกอิริยาบถเลยทีเดียวอะระวังแต่มันจะเผลอไปทางชั่วนะนี่เราตั้งใจไว้อย่างนี้เรื่องมันนะเมื่อผู้ใดตั้งใจไว้อย่างนี้มันมีการระวังอยู่เสมออย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเผลอไปในทางชั่ววะนี่นั่นเมื่อมันไม่เผลอไปทางชั่วแล้วกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงมันก็ไม่เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของผู้นั้นได้มีแต่มันจะอ่อนกำลังลงไปอันที่มันมีอยู่แต่ก่อนแล้วนะแล้วเมื่อไม่สะสมขึ้นมาใหม่อย่างนี้นะกิเลสเหล่านั้นมันก็มีแต่จะอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆนี่แหละอานิสงส์แห่งความสำรวมนะให้พึ่งพากันพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจ เดินไปก็มีสติสัมปชัญญะกำหนดรู้ตัวว่าตนเดินไปอยู่ยืนอยู่ก็กำหนดรู้ว่าตนยืนอยู่เนี่ยนั่งอยู่ก็กำหนดรู้ว่าตนนั่งอยู่ในอิริยาบถนี้นอนลงไปก็กำหนดรู้ตัวอยู่ว่าตนนอนแล้วกำหนดรู้ว่าตนมีศีลอยู่ทุกอิริยาบถตนไม่ได้ทำบาปตนไม่ได้โกรธใครไม่ได้พยาบาทใครก็รู้ตัวอยู่ตนมีเมตตากรุณาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่เสมอไปนี่คำว่ารู้ตัวนะรู้ว่าจิตใจของตนเป็นธรรมอยู่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่ไม่ใช่รู้ตัวอยู่เฉยๆนะต้องรู้ว่าจิตของตนนั้นไม่ได้หมุนไปในทางบาปอกุศล อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้สำรวมตน แม้ทำการงานอะไรอยู่ก็ตามก็มีสติสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตใจอยู่อย่างนั้นอันบางคนน่ะเมื่อไม่ได้เข้าสังคมนั่นก็สำรวมตนดีอยู่คันเมื่อเข้าสังคมไปแล้วมีเพื่อนชักจูงให้เพลิดเพลินเจริญใจให้ร่าเริงบันเทิงเกินขอบเขตเช่นนี้แล้วก็ลืมตัวแล้วบัดนี้ก็ลืมตัวไปเลยไม่ได้สำรวมกายวาจาใจเลยบัดนี้พอมีเพื่อนผู้ใดผู้หนึ่งแสดงอาการกิริยาหยาบโลนกระทบกระทั่งกับตนเข้าเอาแล้ววันนี้จิตใจหวั่นไหววิทันทีเกิดโต้เถียงกันเข้าก็ทะเลาะวิวาทกันไปทำสังคมมันนั้นให้แตกร้าวกันไปเลยอย่างนี้แหละหรือทำการงานอะไรอยู่ก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อบุคคลไม่สำรวมจิตใจแล้วเวลามีเรื่องไม่ดีกระทบเข้ามาแล้วก็ทั้งเหน็ดเหนื่อยในการงานด้วยอย่างนี้มันก็โทสะอันใดมันก็เกิดขึ้นทันทีเลย อันนี้แหละคนเราทำงานการร่วมกันอยู่แล้วบันดาลโทสะถึงกับทุบตีกันฆ่ากันตายได้มันมีอยู่ถมไปเพราะฉะนั้นทุกคนให้พึงสำรวมระวังตนให้ดีผู้ขาดการสำรวมแล้วมันย่อมถึงความวิบัติได้ง่ายไม่น่าจะถึงความวิบัติมันก็วิบัติไปเช่นอย่างคนไปดื่มเหล้าเมาสุราแล้วอย่างนี้นะมันขาดสติสัมปชัญญะขาดการสำรวมกายวาจาใจเลยทำอะไรพูดอะไรไปไม่รู้ตัวอะไรเช่นขับรถขับราอย่างนี้นะ ไม่รู้ตัวเผลอตัวนิดเดียวรถก็วิ่งผิดทางแล้วไปชนคนเข้าไปชนต้นไม้ไปคว่ำลงไปพาคนหมู่มากที่นั่งไปในรถนั้นตายกันเยอะแยะ
นี่โทษแห่งการขาดการสำรวมระวังโทษแห่งการดื่มน้ำเมาต่างๆนี่โอ้ยเหลือที่จะครรณนาแต่ถึงกระนั้นคนก็ยังไม่ยอมหยุดยั้งในการส่องเสพของมึนเมาเลยผู้เช่นนั้นน่ะได้ชื่อว่าไม่รักตนแม้แต่น้อยเดียวทำลายตัวเองให้ย่อยยับลงไปเกิดมาในชาตินี้ทั้งชาติเอาดีไม่ได้เลยมีแต่ไปส่องเสพของมึนเมางอมแงมไปทำความเจริญให้แก่ตัวเองไม่ได้เลยดีไม่ดีก็ตายโหงไปซ้ำ อันหมู่นี้นะต้องเตือนตนเสมอนะอย่าไปชะล่าใจ อย่าไปนึกว่าตนนั้นไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ประมาทไม่ได้ต้องเตือนตนไว้เสมออย่าไปคบคนพาลเหล่านั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นคนพาลคนเหล่าใดเป็นทำตนเป็นนักเลงเจ้าชู้มากในกามทั้งหลายกินไม่เลือกบุคคลใดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงสุราดื่มเอาจนติดงอมแงมไปเลยหยุดไม่ได้บุคคลใดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเล่นการพนันจนหามรุ่งหามค่ำจนหมดเนื้อหมดตัวบุคคลใดเป็นผู้ส่องเสพความชั่วดังกล่าวมานั่นแหละท่านเรียกว่าคนพาลไม่ควรไปคบหาสมาคมกับบุคคลเช่นนั้น ควรหลีกเลี่ยงอันนี้นะว่าเป็นกิเลสชั้นหยาบที่คนเราส่วนมากมักจะละเลยไปเลยไม่ค่อยจะทวนกระแสจิตเข้ามาคิดมามองดูกิเลสหยาบเหล่านี้ดังนั้นล่ะจึงได้นำมาแสดงตักเตือนพุทธบริษัททั้งหลายไว้ในที่นี้ก็เพื่อให้รู้ตัวเพื่อให้เตือนตนไว้เสมอสำหรับบุคคลที่ยังไม่ได้บรรลุอริยสัจธรรมนี่นะมันไว้ใจไม่ได้เลยจิตใจนี่มันอาจกลับกอกไปทำกรรมชั่วเมื่อใดก็ได้ไม่แน่นอนเลยแต่ถ้าหากว่าผู้ใดถึงแม้ว่ายังไม่ได้บรรลุอริยสัจธรรมแต่เมื่อมาฝึกสติสัมปชัญญะนี่รวมตนเสมอไปอย่างนี้แล้วก็จะไม่ได้กระทำกรรมชั่วดังกล่าวมานั้นจะไม่ได้ทำตนให้ถึงซึ่งความวิบัติจากความสุขความเจริญ พอที่จะทำความเจริญให้แก่ตัวเองได้ในชีวิตที่เกิดมาแต่ละชาติถ้าบุคคลใดได้ทำตนเป็นนักเลงดังกล่าวมาแล้วนั้นไม่มีทางหรอกมันจะได้มาบำเพ็ญบุญกุศลจะได้มาปฏิบัติตามพุทธโอวาทศาสนานี้ได้ไม่มีผู้ที่มาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้นั้นล้วนแต่เป็นผู้เว้นจากความเป็นนักเลงสี่ประเภทนั่นแหละ ผู้ใดเว้นจากความเป็นนักเลงดังกล่าวมานั้นแล้วแสดงว่าเป็นคนดีจิตใจก็ดีเป็นคนรักชีวิตของตัวเองปรารถนาอยากจะให้ตนเองนั้นถึงซึ่งความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นจึงได้เว้นจากความชั่วอันหยาบคายต่างๆเหล่านั้น ดังผู้ที่หันหน้าเข้ามาทนุบำรุงวัดวาศาสนาอยู่ถึงก็มาได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้รักตนทั้งนั้นแหละเป็นผู้ปรารถนาที่จะยกตนให้พ้นจากทุกข์ภัยในสงสาร
ให้ได้บรรลุถึงซึ่งความสุขอันเป็นแก่นสารจริงๆเป็นผู้ไม่ติดไม่คล้องอยู่ในความสุขชั่วคราว ความสุขในการกินความสุขในการนอนความสุขในการเพลิดเพลินในมหรสพครบงานต่างๆ ความสุขในการมีเงินมีทองมากๆแล้วสนุกใช้สนุกจ่ายหมู่นี้นักปราชญ์ท่านกล่าวว่าเป็นความสุขชั่วคราวเป็นความสุขเล็กน้อยไม่ใช่เป็นความสุขอันเป็นแก่นสารอันผู้ที่แสวงหาความสุขอันเป็นแก่นสารนั่นมันก็จะต้องสละความสุขพอประมาณนี้ออกไปจากจิตใจหมายความว่าไม่ติดไม่คล้องอยู่ในความสุขพอประมาณแม้ว่าจะได้รับความสุขพอประมาณนั้นก็เลือกยินดีกับความสุขพอประมาณ เช่นอย่างว่าสุขในการกินอย่างนี้นะเราก็กินพอประมาณนะ แล้วก็ไม่ติดรสชาติของอาหารเหล่านั้นแม้สุขในการนอนการนอนนี่มันก็มีความสุขเหมือนกันแหละแต่ผู้ไม่ติดในการนอนนั้นหมายความว่าฝึกหัดนอนเอาพอประมาณที่มาทำความเพียรละอาสวะกิเลสออกไปจากจิตใจกลางวันก็นอนเอากลางคืนมาก็นอนเข้าไปอีกอย่างนี้นะเอาเวลานอนมากกว่าเวลาทำการงานอย่างนี้มันก็ไม่มีทางแล้วมันจะได้ทำกุศลคุณงามความดีให้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของตนได้อย่าว่าแต่มรรคผลธรรมวิเศษเลยแม้แต่จะบำเพ็ญบุญกุศลอันเป็นส่วนโลกีนี่ก็บำเพ็ญให้เจริญขึ้นไม่ได้เลยเพราะบุคคลเรานี่เมื่อเกียจคร้านเห็นแต่แก่หลับแก่นอนแล้วก็มีจิตใจเศร้าหมองแล้วไม่มีสติปัญญาอะไรคนมักหลับมักนอนนั่นหมายถึงคนขี้เกียจคิดนึกตรึกตรองไม่อยากจะใช้วิจารณญาณเลยคนใช้ความคิดคนใช้วิจารณญาณนี่นอนน้อยคนเหล่านี้นะนอนไม่มากคนที่ไม่ชอบคิดชอบนึกอะไรเนี่ยนอนมากแน่นอนเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นบุคคลที่ไม่มีสติปัญญาคนเราเนี่ยเมื่อไม่มีสติปัญญาแล้วก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เลยเพราะว่าใครเราจะไปตามแนะนำสั่งสอนตนอยู่ตลอดเวลาใครจะไปบังคับให้ตนละความชั่วทำความดีไม่มีในโลกอันนี้นะมีแต่ตนของตนเท่านั้นแหละบังคับตัวเองถ้าตนไม่บังคับตนเองแล้วก็แล้วแหละผู้นั้นก็ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาไปเลยอย่างเช่นการทำสมาธิอย่างนี้นะถ้าเกิดความเกียจคร้านขึ้นมาแล้วมันก็ไม่นั่งแล้วหรือว่านั่งภาวนาไปหน่อยหนึ่งพอจิตใจไม่สงบแล้วก็หงุดหงิดขึ้นมาหยุดเสียอย่างนี้ใครไปบังคับได้ล่ะแต่ตนเองยังบังคับตนเองไม่ได้แล้วผู้อื่นก็บังคับไม่ได้แล้วแต่ถ้าตนเห็นว่าจิตใจนี่มันดื้อด้านเนี่ยมันไม่ยอมน้อมลงไปสู่ธรรมสู่คำสอนของพระพุทธเจ้ามันซ่องเสพกับกิเลสมันเอากิเลสเป็นเพื่อนนั่นแหละมันจะพาไปสู่ทุกข์รู้ตัวเตือนตนได้อย่างนี้แล้วก็สะกดมันลงไปแล้ววันนี้นะคอมมันลงไปแล้วไม่ยอมปล่อยให้มันไหลไปตามอำนาจของกิเลสนั่นเลย
อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าฝึกตนนะให้เข้าใจมันจะยากลำบากเลยก็สู้การสะกดจิตข่มจิตที่ฟุ้งซ่านให้สงบลงไปตายเป็นตายเอาตายกับนี้แหละตายกับที่นั่งนี่แหละถ้าจิตไม่สงบลงต้องอธิษฐานใจลงอย่างนั้นผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าไม่ตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวลงอย่างนั้นแล้วไม่มีทางหรอกที่มันจะทำใจสงบได้ มันต้องฝึกใจของตนให้เด็ดเดี่ยวให้กล้าหาญวิสัยของนักปราชญ์ทั้งหลายท่านย่อมฝึกจิตใจของท่านให้เป็นคนเข้มแข็งกล้าหาญพระพุทธเจ้าทรงเปรียบนักปราชญ์ทั้งหลายเหมือนอย่างม้าอาชาในช้างอาชาในนี่ม้าอาชาในช้างอาชาในนี่สอนง่ายฝึกง่ายแล้วก็จงรักภักดีต่อเจ้าของเพราะฉะนั้นแหละจึงเป็นผู้มีกำลังเข้มแข็งมากม้าอาชาในช้างอาชาในสมัยโบราณนั่นพระราชาชอบทรงม้าอาชาในช้างอาชาในนี่แหละเข้าสู้รบกับข้าศึกศัตรูได้ชัยชนะมาอันนี้ฉันใดคนเรานี่ก็จงเป็นคนอาชาในให้ได้การที่จะเป็นคนอาชาในได้ก็เพราะฝึกตนนี่เองแหละสำรวมตนนี่ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีนี่ไม่ปล่อยให้จิตของตนหมุนไปหาทางแห่งความชั่วอันใดเป็นความดีแล้วเราพอใจทั้งนั้นน้อมใจมั่นอยู่ในความดีนั้นๆไม่ท้อไม่ถอยเมื่อพยายามบังคับจิตตัวเองให้มั่นอยู่ในกุศลความดีเข้าไว้ได้เท่าไหร่จิตนี่มันก็มีกำลังเข้มแข็งเข้าเท่านั้นแหละไม่ใช่ว่าไม่ฝึกฝนไม่ทำความดีแล้วจะให้ใจมันเข้มแข็งขึ้นเองไม่มีทางนะให้เข้าใจเอาการให้ทานอย่างนี้นะมันก็ทำให้ใจมันกำลังใจเข้มแข็งขึ้นด้วยมานึกถึงทานการให้ที่ตนบริจาคมาการรักษาศีลความสำรวมกายวาจาใจไม่เจตนาทำความชั่วไม่เจตนาเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนี่เมื่อมานึกถึงความสำรวมในศีลเข้าไปอย่างนี้มันก็ทำให้ใจเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าตนรู้ว่าตนเป็นคนดีนี่มันก็เบิกบานใจก็เข้มแข็งขึ้นเมื่อตนภาวนาเข้าไปใจที่เคยอ่อนแอมาแต่ก่อนก็ฝึกให้เข้มแข็งให้มันตั้งมั่นลงไปต่อกุศลธรรมให้ได้ไม่ให้ใจมันโอนเอ็นไปทางชั่วให้มันตั้งมั่นต่อกุศลคุณงามความดีต่างๆที่ตนบำเพ็ญมาอย่างนี้จิตนี่มันก็เข้มแข็งขึ้นแล้วบัดนี้นะมันได้กุศลคุณงามความดีเป็นเพื่อนเป็นที่พึ่งที่ระลึกอยู่แล้วอย่างนี้นะมันก็มีกำลังเข้มแข็งเมื่อใจนี้ตั้งมั่นมีกำลังเข้มแข็งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณแล้วสติปัญญาใดก็เกิดขึ้นเลยวันนี้นะความคิดก็ว่องไวฉับพลันรู้อะไรก็รู้ได้เร็วเมื่อเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมดังกล่าวมานี้แล้วก็จะเป็นคนอาชนัยได้วันนี้นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นพุทธบริษัททั้งหลายจงบำเพ็ญตนเป็นคนอาชนัยเป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่ายแล้วฝึกใจของตนให้เข้มแข็งฝึกร่างกายให้เข้มแข็งอย่าให้เป็นคนอ่อนแอ
ร่างกายนี่มันจะเข้มแข็งได้ก็อยู่ที่บุคคลมารู้จักบำรุงรู้จักกายบริหารฝึกตนเช่นตื่นนอนมาอย่างนี้นะอาบน้ำแต่เช้าเลยอย่างนี้นี่ก็เป็นยาขนาดหนึ่งนะนั่นนะอาบน้ำแต่เช้าแล้วก็โอ้ชำระร่างกายสะอาดกระชุ่มกระชวยจิตใจก็เบิกบานแล้วก็ออกกำลังกายพอสมควรเช่นทำกิจการงานต่างๆนี่สำหรับผู้ครองเรือนแล้วบางคนน่ะมีความสุขสบายมากมีเงินหลายอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากทำงานอะไรให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเลยอย่างนี้นั่นก็ไม่ดีมันทำให้สุขภาพของร่างกายอ่อนแอลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายต้องเดินบ้างต้องทำโน่นทำนี้บ้างเข้าไปเพื่อให้เลือดลมมันวิ่งสะดวกนั่นแหละดูสิข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยพระศาสดาทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายทำความเพียรในอิริยาบถทั้งสี่เมื่อนั่งเหนื่อยแล้วก็ต้องเดินบ้างบัดนี้นะเมื่อเดินเหนื่อยแล้วก็ยืนบ้างเมื่อยืนเหนื่อยแล้วก็นั่งบ้างพอนั่งเหนื่อยแล้วก็นอนบ้างนี่สำหรับผู้ทำความเพียรทางจิตใจไม่ใช่ว่าทรงสอนให้เป็นนั่งอยู่นั้นในอิริยาบถเดียวตลอดเวลาไม่ใช่ก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถให้สม่ำเสมอกันไปนี่เมื่อทำได้อย่างนี้มันก็รักษาสุขภาพอนามัยไว้ได้ร่างกายก็แข็งแรงโรคภัยก็ไม่ค่อยเบียดเบียนทางจิตใจก็ต้องให้ร่าเริงบันเทิงอยู่ด้วยกุศลธรรมอย่าไปมัวคิดตั้งแต่เรื่องอดีตอนาคตเรื่องที่ผิดหวังเรื่องสมหวังมาเมื่อคิดถึงเรื่องผิดหวังแล้วก็เศร้าใจบอกกลุ้มใจขึ้นมานี่เมื่อขาดการสำรวมจิตใจอย่างว่านี่แล้วก็เมื่อกำลังใจมันอ่อนแอลงไปแล้วร่างกายก็อ่อนแอไปตามกันคิดมากนอนก็ไม่หลับทีนี้นั่นแหละมันจะกลายเป็นโรคประสาทเพราะฉะนั้นการสำรวมจิตให้ร่าเริงบันเทิงอยู่ในกุศลธรรมต่างๆระลึกถึงกุศลคุณงามความดีนี่แหละเป็นอารมณ์เรื่องชั่วอย่าไประลึกถึงมันจะไประลึกทำไมล่ะก็ต้นเกลียดมันแล้วไม่ใช่หรือทำไมไปนึกหามันเรื่องชั่วคือเรื่องรักเรื่องชังนั่นแหละถ้าสรุปถ้ารวมกิเลสต่างๆเข้ามาแล้วนะมันก็อยู่ที่ความรักกับความชังนั่นแหละถ้าไม่รักมันก็เอียงไปชังอย่างนี้นะถ้าไม่ชังมันก็เอียงไปหาความรักอย่างนี้นี่สำรวมจิตของตนไว้อย่าให้มันเอียงไปในอารมณ์สองประการนี้แล้วจิตนี่มันก็ร่าเริงบันเทิงแล้วเบิกบานอยู่มันก็เบิกบานจริงๆแหละผู้ใดทำนะผู้นั้นรู้ได้เลยเมื่อผู้ใดไปผูกพันอยู่กับสิ่งใดด้วยความรักความใคร่ก็เป็นทุกข์เดือดร้อนไปอยู่กับสิ่งนั้นนะเพราะว่าอยากได้นี่อยากได้แต่เราหาเอาไม่ได้ยิ่งเป็นทุกข์ใหญ่นี่สมมุติว่าถ้าหาได้มาแล้วของสิ่งที่ตนชอบใจนั้นล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงได้มาแล้วก็มีเสื่อมไปสิ้นไปพอมันเสื่อมไปสิ้นไปเดือดร้อนแล้วเป็นทุกข์แล้วความชังก็เหมือนกันนะ
เมื่อตนเกลียดใครชังใครมานึกถึงเวลาใดกลุ้มใจโทมนัสคับแค้นใจหาความสบายใจไม่ได้เลยนี่แหละคนเราที่จะประสบความทุกข์ความเดือดร้อนทางจิตใจอยู่ในโลกสงสารอันนี้ก็เพราะมันไม่สำรวมใจอย่างว่านั่นแหละขาดการสำรวมจิตปล่อยจิตให้เอียงไปข้างรักปล่อยจิตให้เอียงไปข้างชังสรุปธรรมะลงแล้วนะวันนี้ให้พึงถือเอาใจความอันนี้ให้ได้ วันนี้แสดงถึงเรื่องความสำรวมนี่แหละจำเอาไว้ให้ได้ผู้ฟังทั้งหลายน่ะการสำรวมนี่มันขึ้นอยู่กับสติความระลึกได้นี่ก่อนจะทำอะไรก่อนจะพูดอะไรกับใครที่ไหนอย่างนี้นะก็ต้องคิดซะก่อนต้องระลึกซะก่อนว่าการที่เราจะทำอย่างนี้พูดอย่างนี้ผิดศีลผิดธรรมหรือไม่ผิดอย่างนี้เมื่อระลึกได้ว่าไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมก็จึงค่อยทำค่อยพูดไปถ้าเห็นว่าผิดก็งดไม่ทำไม่พูดอย่างนี้เมื่อรูปมากระทบตาก็ฝึกให้กำหนดรู้เท่าทันรูปนั้นให้ได้เมื่อเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรมากระทบหูจมูกลิ้นกายนี้เข้าไปก็หัดมีสติระลึกรู้เท่าทันได้อย่าทันให้ใจมันยินดียินร้ายไป ถ้าปล่อยใจให้ยินดียินร้ายไปแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดราคะตัณหาขึ้นถ้ายินดีนะถ้ายินร้ายมันก็เกิดโทสะพยาบาทขึ้นมาถ้าไม่สำรวมไม่ระงับนั่นก็เป็นเหตุให้กระทำกรรมอันชั่วช้ารามกใส่ตัวเองทำตนเองและผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปนี่การขาดการสำรวมระวังนะเป็นอย่างนี้แหละทีนี้ถ้าพูดถึงการขาดการสำรวมระวังภายนอกเดินตามถนนหนทางไปมัวแต่คิดมัวแต่ส่งจิตไปทางอื่นเพลินไปไม่ระมัดระวังรถราเข้าไปเดินเข้าผิดทางเดินผิดทางจราจรรถชนเอาตายนี่โทษขาดการสำรวมระวัง มันย่อมมีโทษมากมายก่ายกองพูดถึงโทษแล้วแน่นอนและมูลเหตุมันเกิดมาจากขาดการสำรวมระวังนี่แน่นอนเลยทีเดียวผู้นั้นไม่พยายามสำรวมระวังกายวาจาใจของตนเรื่อยมาแต่ก่อนนี้นึกว่าไม่เป็นไรหรอกไอ้ความคิดเล็กๆน้อยๆความคิดไปในทางที่ไม่ดีนั่นนะทีแรกก็คิดนิดๆหน่อยๆหนึ่งคงไม่เป็นไรอย่างนี้นะแล้วไม่เตือนตนไม่ห้ามตนเลยเมื่อเป็นเช่นนี้ความคิดมันไม่อยู่ที่เก่าได้แบบนี้นะมันไม่อยู่เท่านั้นนะเมื่อมันมีเหตุปัจจัยภายนอกกระทบมากๆเข้ามาแล้วความคิดชั่วต่างๆนั้นมันก็มากขึ้นเลยแบบนี้พอมันมากขึ้นพอมีกำลังกล้าขึ้นแล้วจึงจะมาสำรวมเนี่ยยากเต็มทีแล้วห้ามจิตไม่อยู่แล้วนั่นคนเราที่จะได้ทำความชั่วนะมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันนะตั้งแต่ไฟบุหรี่เฉยๆนี่มันยังไหม้อาคารหลังใหญ่เบ้อเร่อหรือไฟประทูปไฟทูปเทียนเฉยๆเนี่ยจุดบูชาพระอย่างนี้แล้วเมื่อบุคคลไม่สำรวมระวังไม่ดับเวลาจะออกจากที่ไหว้ที่กราบนะแล้ววันนี้ก็ไม่ทำความสะอาดไอสถานที่สักการบูชาเช่นแท่นพระอย่างเนี้ยเอาซองประทูปที่ใช้แล้วทิ้งเกลื่อนกาดไว้ตามนั้นอย่างนี้นะเอาเทียนที่ใช้แล้วหมู่นั้น
ทิ้งละเกะละกะไว้ตามหมู่นั้นนะพอเทียนมันล้มลงหรือว่าประทูปมันล้มลงไปติดซองประทูปเปล่าหมู่นั้นเข้าติดเทียนเก่าๆหมู่นั้นเข้ามันก็ลุกเป็นไฟขึ้นนะลุกเป็นเปลวขึ้นแล้วก็ไปติดไปตามผ้าผ่อนอะไรต่ออะไรหมู่นั้นนะก็ไหม้อาคารหลังใหญ่โตนั้นให้วอดลงไปได้นี่แหละให้พึ่งพากันเปรียบเทียบดูไอ้ความที่เมื่อตนคิดเป็นบาปเป็นโทษขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้วไม่ระมัดระวังไม่กำหนดละมันนะมันก็มากขึ้นมากขึ้นแล้ววันนี้ก็ทำให้คนเรานั้นทำความชั่วได้หลายอย่างดังกล่าวมานั่นแหละถึงกันกับฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ดังอธิบายมาแล้วนั่นแหละนี่เมื่อผู้ใดได้ยินได้ฟังคำตักเตือนอย่างนี้แล้วก็อย่าพากันประมาทให้พึ่งพากันฝึกสติสัมปชัญญะนี่กำกับอยู่กับตัวของตัวเสมอไปยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาทำการงานอะไรเข้าสังคมไหนๆก็ดีต้องมีสติสัมปชัญญะระมัดระวังตนอยู่ตลอดเวลาระวังความชั่วมันจะเข้ามาแทรกแซงในจิตใจเนี่ยไม่ใช่ระวังอย่างอื่นนะเพราะว่าในสังคมหนึ่งนี่มันไม่ใช่มีแต่ดีล้วนๆนะบางทีมันก็มีชั่วแทรกเข้ามาเนี่ยผู้ใดไม่สำรวมกายวาจาใจของตนแล้วก็แน่นอนแล้วก็ต้องหวั่นไหวไปตามความชั่วนั้นเป็นเหตุให้ทำชั่วได้เลยถ้าหากว่าผู้ใดมีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังตนอยู่เสมอไปดังกล่าวมานี่แหละผู้นั้นจะไม่ได้ทำความชั่วในที่นั้นๆเลย แล้วกุศลคุณงามความดีของผู้นั้นก็ไม่ได้เสื่อมจากจิตใจเพราะว่าตนไม่ได้สะสมเอาความชั่วเข้ามาเผาผลาญความดีให้วอดวายไปปัดความชั่วออกจากตัวอยู่เสมอรักษาเอาแต่บุญกุศลความดีไว้รักษาสติปัญญาอันนี้ไว้ในใจเสมอไปคนเราเมื่อมีปัญญาแล้วก็หาทรัพย์ได้เพิ่นว่าแล้วก็สามารถรักษาทรัพย์สมบัตินั้นไม่ให้สูญหายได้ก็เพราะมีปัญญานี่เมื่อปัญญาแค่อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยมันทำความดีได้ทุกอย่างพูดง่ายๆตลอดถึงโลกุตระธรรมนั้นบุคคลจะได้จะถึงก็เพราะอาศัยปัญญานี้แน่นอนเลยทีเดียวทีนี้อันปัญญาเนี่ยมันจะเกิดได้ด้วย3 ทางคือปัญญาเกิดจากการศึกษาเราเรียนท่องบนจดจำเอาวิชาความรู้ต่างๆทั้งทางโลกและทางธรรมเมื่อจำเอาวิชาความรู้นั้นได้แล้วก็น้อมเข้ามาพิจารณาอยู่ภายในจิตใจทบทวนความรู้ความจำอันนั้นเช่นความรู้ในทางธรรมะอย่างนี้นะเมื่อตนเรียนตนจำเอาได้แล้วตนเรียนตนจำเอาได้บทใดหมวดใดแล้วอย่างนี้ก็น้อมเข้ามาพิจารณาข้ออัดข้อธรรมนั้นเป็นข้อไปเลยธรรมะข้อนี้มีความหมายว่าอย่างไรในทางปฏิบัตินะยกตัวอย่างเช่น สติอย่างนี้นะจะให้ใช้ในเวลาไหนอย่างนี้ตัวเองตั้งปัญหาถามตัวเองถ้าตนเองได้เรียนมาก็ตอบตัวเองได้สติจะต้องใช้ในเวลาก่อนทำก่อนพูดนี่หรือใช้ในเวลาที่ตาเห็นรูปเป็นต้นอย่างนี้ก็ต้องมีสติรู้เท่าทันตากับรูปนั้นสัมปชัญญะล่ะใช้ในเวลาไหนสัมปชัญญะใช้ในเวลาสติระลึกได้ระลึกว่าในขณะนี้เราจะต้องทำการงานอันนี้อย่างนี้แล้วต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่สัมปชัญญะจะต้องวินิจฉัย
ว่าการงานอันนี้น่ะเราจะต้องทำอย่างไรมันถึงจะสำเร็จได้อันนี้เมื่อเราวินิจฉัยไปมันก็รู้มันก็เห็นลู่เห็นทางไปอ๋อเราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นมันถึงจะสำเร็จลงไปได้นี่เป็นหน้าที่ของสัมปชัญญะอันนี้นะเมื่อสัมปชัญญะระลึกได้อย่างนั้นแล้ววันนี้ก็ต่อจากนั้นก็ลงมือทำนี่ถ้าพูดในทางธรรมะปฏิบัติเช่นอย่างว่าเราสัมปชัญญะมันวินิจฉัยได้แล้วว่าไอ้จิตนี้ถ้าหากว่าไม่ทำให้มันสงบอย่างนี้มันจะไม่มีปัญญาเลยอย่างนี้นะดังนั้นเราจะต้องทำจิตให้สงบลงไปก่อนพอระลึกได้รู้ได้อย่างนี้แล้วต่อจากนั้นไปก็พยายามเพ่งจิตนี้เจริญพระกรรมฐานตามที่เราชำนิชำนาญมานั่นแหละเจริญกรรมฐานเข้าไปให้กรรมฐานปรากฏแจ่มแจ้งขึ้นในใจเมื่อใจเห็นแจ้งในกรรมฐานนั้นแล้วใจมันก็สงบลงเช่นอย่างว่าเราเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปอย่างนี้เมื่อสติมันรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นได้ชัดเจนแล้วอย่างนี้ใจมันก็กำหนดรู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นมันไม่คิดไปทางอื่นแล้วมันเห็นลมเห็นลมหายใจเข้าออกแจ่มแจ้งอยู่อย่างนั้นแล้วนะนี่แหละการฝึกจิตใจให้สงบมันต้องให้จิตเห็นแจ้งในกรรมฐานอันใดอันหนึ่งถ้าหากว่ามันเห็นแจ้งในอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งภายในนี่มันก็จ้องอยู่ในอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนนั้นน่ะส่วนที่เห็นน่ะมันก็ไม่คิดไปทางอื่นน่ะมันก็สงบอยู่ในนิมิตอันนั้นแหละนี่อุบายวิธีทำใจให้สงบให้พึ่งพากันจำเอาไว้แล้วลงมือกระทำนี่พอทำใจให้สงบลงไปได้แล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นก็สามารถที่จะเห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่คือเห็นว่าการเกิดมาในโลกนี่นะมันเป็นทุกข์เหลือเกินนะทุกข์เพราะมันแก่มันชำรุดทรุดโทรมร่างกายนี่มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนทุกข์เพราะโรคภัยเบียดเบียนร่างกายนี้ให้เป็นปกติอยู่ไม่ได้ทุกข์เพราะรู้ว่าตนร่างกายนี้มันจะแตกจะดับเสียดายมันอะไรมัน นี่แหละที่ว่าเกิดมาในโลกนี่แหละมันเป็นทุกข์นั่นนะทุกข์เบ็ดเตล็ดกว่านี้ก็ยังมีอยู่เยอะแยะนั่นแหละต้องเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันมองเห็นทุกข์ในชีวิตนี่มากมายก่ายกองแหละวันนี้ก็มองเห็นว่าทำไมมันถึงได้มาเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ดวงจิตอันนี้หมายถึงดวงจิตอันนี้มาเป็นทุกข์อยู่กับร่างกายอันนี้มันมีมูลเหตุมาอย่างไรมูลเหตุมันก็มาจากตัณหานั่นแหละเมื่อตนมีความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจขึ้นมาแล้วก็ไม่ยอมละความอยากอันนั้นเลยมันก็กลายเป็นอุปาทานในวันนี้นะยึดถือเอาไว้แหละเห็นเขามีเงินมีทองมากๆมีเกียรติมียศมากๆตนก็อยากมีกับเขาอย่างนี้นะแล้วก็ทำบุญกุศลทำความดีไปบุญกุศลก็ตกแต่งให้ได้มีลาภมียศมีสรรเสริญอะไรเข้าไปแต่ว่าลาภยศสรรเสริญเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงบัดนี้นะเมื่อมันวิบัติแปรปรวนไปมันก็เป็นทุกข์แล้วบัดนี้นั่นมันเป็นอย่างนั้นอันตัณหาอันนี้นะเมื่อไม่ละมาแล้วมันก็กลายเป็นอุปาทานอุปาทานเมื่อยึดถือเอาไว้แล้วมันก็ทำกรรมดีกรรมชั่วใส่ตัวกรรมดีกรรมชั่วมันก็นำดวงจิตวิญญาณนี้ให้ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในภพน้อยภพใหญ่ไม่รู้จักจบจักสิ้นนี่แหละตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ปัญญาเกิดขึ้นแล้วมองเห็นตัณหานี่แล้วมันก็ละตัณหานี่ให้เบาบางออกไปเรื่อยๆประเดี๋ยวจนกว่ามันจะหมดเมื่อหมดตัณหาก็หมดทุกข์ทางใจการที่เราภาคเพียรพยายามบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติสำหรับคฤหัสถ์ก็ให้ทานรักษาศีลภาวนา
สำหรับนักบวชก็เจริญศีลสมาธิปัญญาให้เต็มความสามารถของตนอันนี้แหละชื่อว่าเป็นผู้รู้จักข้อวัดปฏิบัติอันเป็นหนทางพ้นจากทุกข์เพราะมันรู้แจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันไม่ถอยการปฏิบัติเนี่ยรักษาศีลก็พยายามรักษาให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆเพราะมันรู้แล้วนี่รู้ว่าศีลนี่ควรรักษารู้แล้วนี่ว่าสมาธิควรบำเพ็ญรู้แล้วว่าปัญญานี่ควรจะเจริญให้เกิดให้มีขึ้นถ้าบุคคลใดไม่เจริญข้อปฏิบัติเหล่านี้แล้วก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ไปได้เลยนี่มันรู้อย่างนี้นะมันจึงบำเพ็ญข้อปฏิบัติไม่ท้อไม่ถอยดังบรรยายมาสำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจออกไปข้างนอกมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวของตัวเองอยู่ในปัจจุบันนี่แหละอย่าไปห่วงหน้าห่วงหลังเรื่องอดีตล่วงมาแล้วก็อย่าเก็บไว้ในใจเรื่องอนาคตยังไม่ได้ไม่ถึงก็อย่าไปคำนึงหาเรื่องใดที่ไปปรากฏอยู่ในใจของเราอันเป็นปัจจุบันนี่ก็ให้กำหนดรู้เรื่องนั้นเสมอไปเรื่องที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี่ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นไกลอะไรก็คือกายกับจิตนี่เองแหละลมหายใจเข้าออกอยู่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายความรู้สึกนั้นคือดวงจิตนี่แหละที่มันปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ให้พึงพากันเข้าใจพระศาสดาทรงสอนให้เราผู้บำเพ็ญผู้ปฏิบัติธรรมนั้นให้กำหนดเอาปัจจุบันนี้เป็นหลักโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนทุนทรัพย์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยนะครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ